เป็น14 รายค่ะเรียกว่าวินาศสันตโรเลยก็ว่าได้ค่ะพายุที่รุนแรงที่สุดในปีนี้เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆค่ะขึ้นฝั่งที่บริเวณเวียดนามไปแล้วและสร้างความเสียหายเยอะมากเพราะมีความรุนแรงมากแล้วก็จากจีนลงมาใช่ไหมเข้าไหหลำเข้าเวียดนามนี่คือเรือท่องเที่ยวนะคะที่ออกทะเลไปกลางพายุแล้วปรากฏว่ามันกำลังแบบเซแล้วก็อับปางตรงนี้